สู่ช anel แบร์ฮักวันนี้นะคะเราไปเที่ยวไหนไม่ได้เราก็จะมาเที่ยวทริปเราอยู่ข้างกันนี่เราต้องใส่แมสปิดปากวะเนี่ยเราเห็นซอยุทธอ่านข่าวกับพี่ไบร์ทใช่ไหมเขาก็ใส่ผ้าปิดปากนะใช่พี่จัดก็ใส่ผ้าปิดปากเราต้องใส่ไหมไม่ใส่ละกันเพราะว่า เราจะกินซันซุว่าอย่างนี้ปะดีไหมขายไปวะขายไปหน่อยอย่าลืมไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะถ้าเกิดใครไม่เจออย่าลืมบอกพี่พนักงานว่าซันซุอยู่ไหนจะกินแล้วผู้จัดการสาขาเขาจะได้สั่งเข้าสาขาถูกต้องหรือถ้าที่เซเว่นไม่มีซื้อได้ที่ไหนครับช้อปปี้ลาซาด้านะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้มีโค้ดส่วนลดด้วย250 บาทได้100บางทีก็800ไม่ได้เที่ยวทิปแล้วขายของทิปแล้วนะขายทิปเท้าความให้ฟังก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วไม่ใช่เศรษฐศาสตร์ดิภูมิศาสตร์ผมเป็นคนที่ดูGoogle Earthได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงติดต่อกันโดยที่มีความสุขมาก Google Earth เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันของ Google นะครับเนี่ยไม่ต้องโหลดแอปแล้วก็สามารถดูบนเว็บได้เลยเขาจะมีบอกนะครับว่าเป็นกลุ่มเมฆอย่างนี้เห็นไหมเห็นเมฆนะมีการบอกเมฆเคลื่อนตัวอะไรด้วยไอ้นี่คือณวันนี้เลยป่ะหรือว่าเป็นข้อมูลณวันไหนไม่รู้ไปถาม Google เลยไม่รู้จริงๆอยากให้ดูภูมิภาคของประเทศไทยเล็กน้อยแมปเนี่ยมันจะเป็นแบบเรียบๆเห็นไหมแต่มันจะไม่ใช่กับอเมริกาและญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆที่ Google ไปลงทุนนะครับอย่างเช่นนิวยอร์กดูนิวยอร์กกันอ๋อมันดูเป็นภาพ3 มิติเดี๋ยวนี้ Google Map เขาไปถึงเลเวลนี้แล้ววิธีการถ่ายภาพของเขาเนี่ยเขาใช้เครื่องบินบินแบบเหมือนเครื่องตัดหญ้าเก็บอย่างเงี้ยค่อยๆเก็บทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ถ่ายภาพเป็น3 มิติออกมาฉันจะพาแกไปเที่ยวที่นี่ก่อนเป็นที่แกต้องชอบมากแน่ๆฟูจินะครับประเทศญี่ปุ่นวันนี้ Google เขาก็ทำมาค่อนข้างดีเลยนะดูดิสวยมากทุกคนจะเห็นโตเกียวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับภูเขาไฟฟูจิเนี่ยไม่ห่างจากโตเกียวมากอารมณ์เหมือนกรุงเทพไปอยุธยาอะไรประมาณนี้คือรอบๆภูเขาไฟฟูจิก็จะได้อานิสงส์แห่งการท่องเที่ยวไปด้วยนะเราลองมายืนดูภูเขาไฟฟูจิสักที่นึงนะว้าวเห็นไหมนู่นโอ้โหสุดจัดเหมือนจริงเลยอ่ะภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมันเป็นภูเขาไฟโอกาสปะทุต่ำไม่ได้แปลว่าตายแล้วนะเขาเคยปะทุในปี24อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไปเที่ยวจริงๆอ่ะเราก็สามารถขึ้นได้ปะได้เราสามารถขึ้นได้นี่ฉันจะบอกว่ามันมีการสร้างบ้านบนปล่องด้วยมันมีสถานีไปรษณีย์อยู่บนนี้ด้วยนะเขายังมาส่งอ่ะนี่เจอแล้วเห็นไหมตู้ไปรษณีย์แล้วประเด็นคือแปลว่าบุรุษเขาต้องเขาจะเดินทางมาทำงานยังไงแล้วก็มีแบบนี่ที่พักแล้วดูทางขึ้นดิโคตรสุดมีหลุมศพนะครับนี่ไงตับปองนี่พอไปดูใกล้ๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากไปนะถ้าซานจะอยากไปเนี่ยซานต้องลองดูโรงแรมแถวๆนี้เนาะอาจจะมีโรงแรมขอโรงแรมสัก1 อันนี่โมกิโนะฟาร์มมากิโนะฟาร์มนี่โอ้สวยดูอย่างเงี้ยสวยกว่าทำไมขึ้นไปข้างบนแล้วมันไม่สวยเลยอ้าวเพราะมันเป็นภูเขาดีกว่ามองอยู่ไกลๆรู้สึกดีกว่าเห็นไหมเฮ้ยแมวแพะไม่ใช่แมวแพะเฮ้ยมันไม่เลยแพะนี่แพะนี่ไงกินหญ้าไปข้างหลังเป็นวิวภูเขาไฟฟูจิไม่น่าดูดิขนอ้วนเลยอ้วนมากเลยโอ้โหโคตรโสโครกขนยาวมากไหนๆเราก็มาฟูจิแล้วใช่ไหมครับน้องๆผมก็จะพาน้องๆหนูๆเนี่ยไปเที่ยวที่โตเกียวนะฮะเผื่อช่วงนี้แบบเด็กๆอยากรู้สึกอยากย้ายประเทศหรืออะไรอย่างงี้ไงก็พาไปดูเมืองเขาหน่อยอย่าเพิ่งย้ายไปไหนนะครับอยู่ประเทศไทยด้วยกันก่อนจนแบบสิ้นหวังจริงๆแล้วค่อยว่ากันนะตอนนี้ยังไม่สิ้นเลยดูเมืองเขาโอ้โหคือจะให้เห็นว่าต่อให้เมืองเขาเนี่ยเป็นสีเทาขนาดไหนใช่ป่ะแต่ซูมออกมาเห็นไหมว่ามันเป็นสีเขียวเยอะมากแล้วก็ตัวเมืองเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเขียวเห็นไหมซูมเข้าไปก็เขียวถ้ามองอย่างนี้น่าจะเห็นอะไรไกลๆตรงนี้ก็คือโตเกียวทาวเวอร์นั่นเองเผื่อใครไม่เคยเห็นนะฮะจะเห็นตามการ์ตูนมากมายเวลาพวกที่เขาล้างโลกเนี่ยเขาจะชอบมายืนมอง เมืองถล่มจากโตเกียวทาวเวอร์นะครับวิวจากโตเกียวทาวเวอร์นะครับมองลงมาก็จะเห็นเมืองญี่ปุ่นนี้เห็นอะไรไหมฟูจิพอจากญี่ปุ่นโอเคยังมีร้านเด็ดไหมร้านเด็ดอะไรคลิปได้แบฮักที่เรามีความสุขที่สุดเลยนะที่ได้ไปต่างประเทศก็คือฮอกไกโดใช่ครับคลิปนั้นได้รับรางวัลอะไรก็ไม่รู้จากญี่ปุ่นนะที่ต่อไปที่ฉันจะพาแกไปนะครับผมเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับก็คือพีระมิดกิซ่านั่นเองจะบอกเลยว่าอากาศดีมากเขาจะเป็นพีระมิดเนี่ย2 ลูกต่อกันเห็นไหมจะมีตัวนี้กิซ่ากับอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นอีกอันหนึ่งแล้วก็ซันเคยเห็นสฟิงค์ไหมเคยเห็นในหนังสือถ้าซันมองจากแบบเนี่ยซันจะเห็นสฟิงค์นี่นั่นจะเป็นตัวนี้
เหมือนน้องแมวนะครับสิงโตนี่สฟิงค์คนเยอะมากเทียบพีระมิดกับคนอ่ะมันสุดโหดมากอะหินก้อนหนึ่งเนี่ยใหญ่แบบพอๆกับตัวคนเลยคือใหญ่มาก ซึ่งระหว่างเดินอ่ะเราจะเจอกับชาวอียิปต์ผู้หวังดีนะครับอะไรประมาณนี้คนประเภทนี้เขาจะมีของขวัญบางอย่างอยู่ในมือตอนที่ผมเดินไปเที่ยวเนี่ยคนเหล่านี้เขาเดินเข้ามาทักทายแล้วเขาก็มอบของขวัญให้ผมของขวัญเล็กๆให้ใส่มือแล้วบอกว่า I have a gift to you ให้เลยให้แล้วก็ยิ้มแย้มให้แจ่มใสสักพักก็จะเดินตามมาแล้วบอกYou have to tip for me อะไรกันให้ก่อนแล้วก็ตามมาเลยใช่นี่เขาจะมีคนนี่ประมาณนี้คอยเดินตามเลยคือเขาจะมาในรูปแบบใส่ชุดอะไรก็ได้ค่ะใช่ครับก็จะมีมากมายนะครับจะมาในรูปแบบของนักบริการในการขี่ม้าหรือว่านักบริการพาท่องเที่ยวถ่ายรูปให้อยากดูเมืองอียิปต์ไหมอยากเมืองอียิปต์เจ๋งเข้าไปดูอันนี้ผมไม่ได้มาร์คจุดไปนะผมก็ลองสุ่มไปดูนี่บ้านเมืองอียิปต์นะครับเขาจะมี CI ในการออกแบบ CI เป็น Corporate Identity ที่คล้ายๆกันนะครับตึกเขาเนี่ยจะเหลี่ยมๆขาวๆเทาๆถ้าซานโชคดีนะซานไปหาที่หนึ่งซานจะเจอวัวกับแพะกับม้ามีพิซซ่าฮัทด้วยนี่เขาจะอยู่กันคู่กับฝูงวัวฝูงลาเป็นเรื่องปกตินะครับเดินไปตามถนนเนี่ยจะมีวัวม้าแพะอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีขยะที่แห้งติดถนนเป็นเรื่องปกติอันนี้ที่เห็นตรงนี้นี่ไม่ใช่ท่อน้ำทิ้งนะคืออะไรน้ำลายเหรอเยี่ยวมา เป็นเรื่องปกติผมไปกรุงไคโรเนาะนี่ไคโรปะจำไม่ได้ละคือไคโรเจริญนะครับสนามบินเนี่ยสวยกว่าเราแล้วก็วัฒนธรรมเขาอะชัดเจนประเทศเขาเนี่ยมี CI ในการออกแบบชัดเจนแม้แต่ผังเมืองอยู่ซิผังเมืองโอ้ทำไมเป็นระเบียบขนาดเนี้ยมันจะมีโซนที่มันเจริญนะครับนี่คือออกแบบมาดีอะใช่โซนที่มันเจริญเข้าไปดูสักหน่อยประเทศเราคิดถึงประเทศตัวเองนี่เห็นไหมเห็นไหมไฮโซไอ้ส่วนเจริญมันก็เจริญจริงโอเคไปที่ต่อไปกันซูมออกมานิดนึงเผื่อเป็นความรู้ให้น้องๆที่เพิ่งเคยดูนะครับอันนี้เมืองอียิปต์นะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะมีแถวอิรักอยู่ตรงนี้อิรักซีเรียจอร์แดนตรงนี้เรียกว่าลุ่มแม่น้ำอะไรครับอะไรครับเมโสอะไรครับโปเตเมียเมโสโปเตเมียนั่นเองนะครับก็จะเป็นถิ่นที่ความเจริญวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเริ่มมาจากตรงนี้เลยล่าสุดนะเผื่อน้องๆไปสอบนะครับมีเหตุการณ์อะไรครับเรือไปขวางคลองอะไรครับสุเอตคลองสุเอตถูกต้องนะครับก็คือคลองนี้นั่นเองนะซูมออกมานะถ้าเกิดว่าแกจะขนของจากจุดข้างบนนี้ลากยาวไปจุดตรงนี้ถ้าซานไม่มีคลองสุเอตซานจะมายังไงโอ้โหซานออกมาอ้อมข้างนอกนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคลองสุเอตจึงเป็นทางลัดจึงเป็นทางลัดสำคัญนะครับถ้าปราศจากคลองสุเอตเนี่ยบริเวณรอบๆเนี้ยอาจจะเจริญหมดแต่ว่ามันก็จะเพิ่มค่าขนส่งเยอะมากเลยนะถูกต้องครับการขนส่งมันก็เลยสำคัญมากที่คลองสุเอตตรงนี้นั่นเองนะครับนี่คลองสุเอตนี่เห็นไหมแคบไหมแคบแล้วคือแล้วมันจะติดได้ไงวะแปลว่าเรือมันใหญ่มากเลยเรือมันยาวแล้วก็ใหญ่นะเนี่ยถ้าผมให้ความรู้อะไรผิดเนี่ยก็ฝากแก้ด้วยนะอันนี้ผมก็คือจากยุโรปส่งมาประเทศตะวันออกถ้าพูดถึงความแข็งเนี่ยก็จะมีอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าบุชคาลิฟาทาวเวอร์นะครับเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ประเทศอะไรครับอะไรไม่ตื่นอาหรับถูกต้องอาหรับเนี่ยเป็นประเทศรวยนะครับเขารวยน้ำมันถูกไหมใช่บุชคาลิฟาทาวเวอร์นี่ครับเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกเย้ดอกนี่เป็นพวกนี้ตอนฉลองปีใหม่นะยิงผู้ออกมาจากตึกเนี่ยครับนี่เฮ้ยเหมือนบาเบลเลยบาเบลทาวเวอร์ดูสูงไหมแล้วดูเมืองอาหรับเป็นไงเจริญมากสายไฟฝังหมดนะมายืนดูดีกว่าสักที่หนึ่งนะตรงสวนสาธารณะนี้แล้วกันโอ้เขาสร้างสูงหมดเลยทำไมรู้สึกเหมือนอยู่สีลมวะอีกที่หนึ่งที่อยากให้เห็นนะก็จะเป็นโครงการอสังหาที่เขาพัฒนากันในอาหรับนะครับเห็นอะไรแปลกๆวะเกาะมันจะมีเกาะเกาะปามจูเมล่าปามเจเบลอาลีอะไรไม่รู้มันเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ซานจะเห็นรอบๆว่าเป็นลักชัวรี่โฮเทลเห็นปะว้าวเหมือนเที่ยวในเกาะอะนี่เห็นไหมนี่ให้ดูนี่ก่อนนี่เห็นไหมนะรถตำรวจสายไฟมีไหมครับไม่มีสายไฟคนรวยๆก็คงมาซื้อเก็บไว้นะใช่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะแล้วก็จะมีร้านอาหารมีห้างมีความหรูมีสวนน้ำเห็นไหมเห็นอะไรฟ้าไหมฮะปลาหมึก
ให้ดูอย่างงี้ก็อิ่มเลยนะ ใช่ไหมครับดูวิวกลับไปนี่โอ้คุณยาย มันพัท เฟี้ย ยาว ฟ้าวก็อันนี้เป็นแนวคิดของประเทศเขาแค่นี้ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ปีหนึ่งไม่รู้กี่แสนคนแล้วกันและดึงดูดคนรวยๆมาลงทุนถูกไหมโอเคทีนี้มาดูความเจริญบ้างนะครับที่ไอเฟลนั่นเองหอไอเฟลนะครับตึ๊ดหอไอเฟลอยู่ประเทศฝรั่ง เศส นี่ฝรั่งเศส เฮ้ยเราแปลกใจมากประเทศที่เราคิดว่ารวยมีเงินใช่ป่ะ แต่มีคนเตือนว่าต้องระวังขโมยมากๆอันนี้เรื่องจริงไหมคะคุณการ ถามว่าเรื่องจริงไหมก็จริงครับแต่ประเทศยุโรปเนี่ยเขาจะรับแรงงานเหมือนอารมณ์เหมือนแรงงานต่างด้าวนั่นแหละทีนี้พอมาอยู่ในเมืองเนี่ยเขาก็จะมาขโมยเพราะอะไรเพราะเมืองมันรวยไงบ้านเราก็มีขโมยแต่ว่าบ้านเรามันไม่ค่อยรวยอะไม่มีอะไรให้ขโมย ไม่เกี่ยวเลย สังเกตนะครับย่านที่ขโมยเยอะอย่างเช่นอะไรสีลมเห็นไหมเพราะอะไรคนมีกระตังเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่จังหวัดตากอย่างเงี้ยคนมาขโมยแม่งเดินเข้าบ้านมันก็มีเหมือนบ้านมันนะ ไม่รู้จะขโมยอะไรขโมยไก่ขโมยวัวนี่ให้ดูวิวก่อนซานไม่เคยไปเลยสวยไหม สวยมากผมเคยไปนะครับหอไอเฟลเนี่ยเขาสร้างริมแม่น้ำแซนหรือแซมหรือน่าจะแซนนะอ่านว่าแซนก็จะอยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับทำเลดีแล้วก็เรามาดูทึบสวนสาธารณะที่ฝรั่งเศสนี่ครับว้าวชีวิตหนึ่งนะควรจะไปเพราะว่าตรงไหนก็สวยไปหมดเลยไม่ว่าจะสตรีทฟู้ดจะถนนทั่วไปที่เดินช้อปปิ้งเนี่ยครับสวยชิบหายเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ทางทั่วไปเลยเมืองทั่วไปมันเป็นอย่างนี้ร้านหอไอเฟลเนี่ยเขามีประวัติก็คือว่าเหมือนรัฐบาลเขาครับอยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแบบแสดงความเก่าในงานโชว์สินค้าโลกเขาก็เลยให้ผู้รับเหมาเนี่ยมาออกแบบสถาปัตย์อะไรเงี้ยเสนอกันสรุปมีเจ้าหนึ่งที่ชนะนะครับเขาชื่อกุสตาฟไอเฟลเป็นชื่อสถาปนิกที่สร้างสร้างเขาก็ได้ประมูลได้สัมปทานมาแล้วเขาก็สร้างอันนี้ขึ้นมานี่มีอนุสาวรีย์รอบเมืองมีต้นไม้กับอนุสาวรีย์เต็มไปหมดเลยครับที่ฝรั่งเศส นิวยอร์กไหม สวยกว่านิวยอร์ก ที่งง สวยมากต้นไม้เยอะแล้วต้นไม้เป็นระเบียบทีนี้ผมจะให้ดูผังเมืองเขา ใครเป็นคนวาง ไม่รู้ไม่ใช่ประธานาธิบดี ทำไมบ้านเราไม่เป็นอย่างนี้บ้าง ไม่รู้ไม่ใช่ผังเมืองฝรั่งเศสนะครับผังเมืองเขาเป็นระบบระเบียบแล้วก็ไอเฟลเนี่ยผมเห็นบ่อยเพราะว่าผมเล่นเกมนะครับเขาก็จะชอบเอาฉากยิงกันในแถวๆปารีสไอเฟลนี่แหละ แล้วตึกไอเฟลต้องพังนะ สุดท้ายแล้วใครมาเที่ยวฝรั่งเศสก็คือต้องมาหอไอเฟลเพราะแค่นี้แหละเพราะแค่นี้เลย เพราะแค่ไอเฟลเลยเหรอ ใช่ครับแล้วก็ประเด็นคือเมืองเขาลงทุนกับการแบบต้นไม้ไหมครับเห็นความเป็นอยู่ของไหมต้นไม้อนุสาวรีย์ ต้นไม้โคตรเป็นระเบียบเลย จริงเราเดินไปทางไหนเนี่ยเราก็จะเจอแต่ความสวยงามนะครับในเมืองฝรั่งเศสด้วยความที่เมืองเขาเมืองเย็นๆใช่ไหมครับคนก็นั่งกินอาหารกัน เวลาซื้อแบรนด์เนมกันก็ซื้อกันตรงนั้นเลย ใช่นี่ครับเห็นไหมฮะโอ้โหสายไฟ กริป กริปนะเพราะประเทศเขารวยแล้วเขาใส่ใจแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างนะมันอยู่ที่ความใส่ใจต้องดูว่าคนบริหารบ้านเราเนี่ยเขาใส่ใจไหมหรือเรามี culture แห่งการใส่ใจมนุษย์อยู่ในบ้านเราไหม โอ้ยหาไม่เจอเลย นี่ผมพูดรวมๆอย่างที่สุดท้ายที่จะพาไปถัดออกมาทวีปอเมริกานะครับประเทศอะไรใหญ่ที่สุดครับอเมริกาบาร์อะไรครับบาร์อะไรครับบาร์อะไรครับ บราซิลนะบราซิล บราซิลเมืองดังของบราซิลก็คือริโอเดจาเนโรนะครับ เขาดังอะไรนะเขาเป็นอะไรนะ เมืองท่า เดียวเจอเลยดู แท้นี่ ทำ อะ ไม ไร ต้นไม้ เอ่ย มันเยอะ อ่า จัง รูปปั้นพระเยซู ใช่ โอ้ นี่คือรูปปั้นพระเยซูนะครับ ใหญ่ที่สุดเลยปะเนี่ย ถือว่าเป็นมรดกของโลกเลยรูปปั้นพระเยซูนะครับเวลาที่ดูในหนังนะโลกแตกอุกกาบาตตกเอเลี่ยนบุกรูปปั้นพระเยซูโดนก่อนเป็นที่แรกนะครับ เวลาเอาสถานที่สำคัญมาอยู่ในเกมแล้วโดนอะไรแบบเนี้ยเขามันไม่เป็นไรใช่ปะ ไม่เป็นไรหรอกฝรั่งเขาไม่ค่อยถือนะครับ นี่จะมีบ้านเราเนี่ยถือนี่ โอ้ นี่ที่ฐานของพระเยซูนะครับ โอ้ รูปปั้นสุดจัด อุ้ยเมฆสวยมากเลยอ่ะ นี่พระเยซูหน้าดำข้ามเครียดนะครับแดดร้อนแล้วก็จะเป็นวิวเมืองทั้งเมืองเลยเห็นไหมเมืองริโอเดจาเนโรสวยมากบราซิลนะครับบราซิลนะสายไฟเป็นยังไงสายไฟเก็บเรียบนะครับมีนิดนึงนะครับน้อยมาก เมืองเนี่ยเห็นไหมสุดยอดไหมนี่ครับหางเขา โอ้ เป็นไงนี่เมืองเขานี่รูปปั้นพระเยซูคริสต์อยู่ตรงนี้นะครับว้าวว้าวว้าวครับและนี่ก็คือบราซิลทีนี้เรามาดูเส้นลัติจูดกันนะครับก็บราซิลเมื่อกี้ริโอเดจาเนโรนะครับที่เราไปดูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยฮะแล้วก็ปึ๊บเวลาเราดูเราต้องดูเส้นอีควอเตอร์ถูกป่ะอีควอเตอร์ก็คือเส้นแบบเส้นศูนย์สูตรยาวที่สุดนะครับอียิปต์อยู่ข้างบน
งั้นแปลว่าประเทศอียิปต์ไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อนนะอย่าไปคิด เมื่อ ว่ามัน กี้บ ร้อ ราน ซิลร้อนอะดิ ใช่เราเคยคิดนะว่าอากาศร้อนเนี่ยส่งผลต่อความเจริญของประเทศไหมหน้าเส้นลัติจูดนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมี1ประเทศที่โคตรเจริญก็คือ สิงคโปร์ สิงคโปร์นั่นเองงั้นแปลว่าอากาศร้อนอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อความเจริญของประเทศก็ได้ แต่เป็นอะไรที่ส่งผลกับความเจริญคะ โครงสร้างมันคือโครงสร้างเหมือนพื้นฐานระบบบัญชีอ่ะ แต่นี่เป็นพื้นฐานของอะไรครับ โอ้ย สมมติเราเป็นเด็กจบนอกใช่ไหมครับเราไปต่างประเทศแล้วเรากลับมามีไฟมากไปเห็นปารีสไปเห็นอังกฤษไปเห็นอเมริกามา อยากเอามาทำที่ไทยบ้างระบบจะทำให้เราไม่สามารถทำได้นะครับระบบบางอย่างที่มันเป็นพื้นฐานของบ้านเรามันจะ ก็ ทำ คื ให้ อ เรา เฮ้ยนี่ไงไปเขาให้สร้างอย่าง สร้างแล้ว เฮ้ย มีร้านแปรเฮาส์แล้วGoogle เขาอัปเดตเป็นปีนะครับใครอยากเที่ยวทิปนะครับก็มาเล่นได้ล่าสุดนี้ Google มีทำแลบด้วยนะของการเปลี่ยนแปลงของป่าอะไรอย่างเงี้ย ไหนอยากเห็นอยากเห็น นี่ไงนี่ไง เอาป่าประเทศไทยได้ไหม อันนี้คือทุ่งซอยบีนทุ่งถั่วเหลืองนี่ให้ดูตั้งแต่ปี 199เลยนี่ดูเห็นไหมการขยายตัวของทุ่งนี่นะปึ๊บทุ่งถั่วเหลืองนะครับจนถึงปี 2020เห็นไหมแทบป่าแทบไม่เหลือ อยากเห็นของไทยอ่ะ อยากเห็นของไทยดูในตัวเมืองกรุงเทพมหานครแล้วกันอันนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับเขตปทุมวันนี่ก็คือสยามพารากอนใช่ไหมครับ1985นี่มีภาพถ่ายดาวเทียม1990 1995 ปี 2000 ก็ไม่ได้ต่างมาก 2005 2010 2015 แล้วก็ 2020 จะเห็นว่ารอบๆเมืองนะครับความเจริญเนี่ยมันออกไปด้านซ้ายแล้วก็ออกไปด้านขวาก็มีสมัยนั้นยังไม่มีสนามบินสุวรรณภูมิเลยพอมีปุ๊บนี่ตรงนี้โซนเขตเมกะบางนาเลยถ้าเทียบกับในอดีตนะ1984บางนาจริงๆครับบางที่ก็เป็นนาเห็นไหมเห็นทุ่งนาปะนี่บางที่ก็เป็นนาจนกระทั่งปี 2020 ไม่เหลือนา ก็ว่างๆนะครับก็เข้าไปดูใน Google Map ได้เนาะอันที่ช็อกที่สุดจะเป็นเรื่องของ Global Glacier Coverage อันเนี้ยช็อกที่สุดละในโลกละน้ำแข็งในโคลัมเบียนะครับเห็นแล้วช็อกปึ๊บเฮ้ยหายไปแล้ว โลกร้อน คำถามต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีก50 ปีจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราลูกหลานเราจะอยู่ยังไงไม่มีน้ำแข็งเหลือบนโลกแล้วหรือเปล่าน้ำแข็งละลายอีกอันหนึ่งว้าวว้าวแห้งกังก็ว่างๆนะครับก็ไปดู Google Earth ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าดูแล้วแบบเที่ยวแล้วรู้สึกคอแห้งอยากกินของหวาน มันจบเรื่องนี้ได้ไงวะ งั้นตอนนี้ทุกคนก็ระวังตัวกันด้วยนะ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวจนกว่าวัคซีนจะมาเพราะฉะนั้นพวกเราก็เที่ยวทิปกันไปก่อน แล้วก็อาจจะมี EP 2 EP 3นะคือผมอาจจะเอามานำเสนอเรื่อยใครอยากดูอะไรใครอยากรู้อะไรบอกได้แต่รู้สึกว่าเที่ยวทิปเนี่ยมีความสุขชอบนะผมชอบโดยส่วนตัว บ๊ายบาย